Hey everyone, it's Philip again. Vicky. Today we're going to show you how to make chicken lab. Jiki's actually going to show you how to cut all the veggies and mince the chicken, and we're going to show you how to make everything from scratch. ค่ะวันนี้เราก็จะมาทำลาบไก่กันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ Okay, let's get started. ค่ะเราจะมาแนะนำเกี่ยวกับเครื่องปรุงลาบไก่กันนะคะ Okay, this is everything we're going to be using today for the chicken lab. อันแรกก็คือพริกขั่วครึ่งช้อนโต๊ะ Half a tablespoon of crushed Thai chili. 2ข้าวคั่ว2ช้อนโต๊ะ 2 tablespoons of toasted rice powder. อันนี้เป็นผงชูรสจากเห็ดนะคะ เป็นผงชูรสจากธรรมชาติ1ช้อนโต๊ะ 1 tablespoon of mushroom seasoning. แล้วก็น้ำปลา2ช้อนโต๊ะ 2 tablespoons of fish sauce. แล้วก็น้ำตาลครึ่งช้อนชา 1/4 tablespoon of brown sugar. มะนาว1ลูก And 1 or 2 wedges of lime depending on your taste. ค่ะเดี๋ยวเราไปทำลาบไก่กันเลยค่ะก็จะมาสอนว่าหั่นผักใส่ลาบเนี่ยแบบไหนนะคะ อันนี้ไม่สวยตัดออกนิดนึงเราจะเอาผัก3อย่างมารวมกันเลยนะคะผักชีต้นหอมผักชีใบเลื่อยเราจะรวมกันเลยหั่นทีเดียวเลยนะคะโอเคค่ะหั่นผักเสร็จแล้วแล้วเราก็จะมาหั่นหอมแดงนะคะหอมแดงมาใส่ลาบก่อนอันนี้หัวใหญ่แล้วก็จะหมุนไปซ้ายขวาไปหั่นขวางหั่นยาวแล้วแต่เลยว่าอยากให้ออกมาสวยแบบไหนอันใหญ่อันเล็กแล้วก็ระวังมือด้วยนะคะหั่นแต่ผักนะคะมือเนี่ยมะนาวก็โอเคค่ะหั่นผักเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปทำไก่กันค่ะเดี๋ยวเราจะมาสับไก่กันนะคะนี่วันนี้กี่เลือกตรงเนื้อน่องถ้ามีหนังมาด้วยนี่จะดีมากเลย We're using a whole chicken thigh today. Preferably, you should buy chicken with skin if it's available, as the meat will taste better. ค่ะแล้วก็ตัดตรงที่มันเป็นไขมันออกก่อนนะคะ Cut off any extra skin and fat. โอเคหมดแล้วแล้วเราก็หั่นเล็ก Then slice the chicken into small strips. ๆเพื่อที่ว่าจะได้ง่ายต่อการสับให้เล็กตัดไม่ได้ Now you can mince chicken to the size of your liking. ค่ะแล้วก็จะมาบดเนื้อไก่กันนะคะ Okay. Grab a saucepan and half a cup of water. ใส่น้ำไปนิดนึงไม่ต้องใส่เยอะ Your saucepan should be at high heat. เดี๋ยวรอน้ำร้อนก่อน Wait until it boils a little bit. น้ำเริ่มร้อนแล้วนะคะ เราก็ใส่เนื้อไก่ลงไป Alright, add your chicken and mushroom seasoning. แล้วก็ตามด้วยชูรสจากธรรมชาตินะคะก็คือชูรสที่ทำจากเห็ดนั่นเองแล้วก็หล่นเนื้อไก่ให้สุก Mix the chicken evenly. น้ำอีกนิดนึงก็หล่นจนเนื้อไก่สุกดีนะคะ เราไม่ใส่ชูรสนะคะเราใส่ชูรสที่ทำจากเห็ดก็ชูรสนั่นแหละแต่ชูรสธรรมชาติมันปลอดภัยกว่าชูรสค่ะหลังจาก
ที่เราไปโหลดเนื้อไก่มาแล้วนะคะ เราก็จะมาปรุงลาบไก่กัน Okay, we're gonna mix the ground chicken and red onion. ใส่เนื้อไก่ลงไปแล้วก็ตามด้วยหอมแดงนะคะ red onion แล้วก็ตามด้วยพริก Add your chili powder. Be very careful when doing this. Don't add too much. ถ้าใครชอบเผ็ดก็เติมมากกว่านี้ได้นะคะ Then we're gonna add the toasted rice powder, เสร็จแล้วก็ข้าวคั่วแล้วก็น้ำตาลนิดนึง brown sugar, แล้วก็น้ำปลา fish sauce, ก็ใส่ผักลงไป the vegetable mix that we created earlier, แล้วก็มะนาวนะคะ and lime to taste. แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน and mix vegetable sauce everything ถ้าใครกลัวเผ็ดก็ใส่น้อยๆหน่อย ถ้าใครไม่กลัวเผ็ดก็ใส่ได้เยอะ Wow, this smells amazing. ๆชิมก่อนนะคะ ถ้าทำเสร็จแล้วเนี่ย taste first do you like this I don't know the taste first Good? perfect Perfect. Okay. Now at this point, if you happen to like to add more sugar, pepper, lime, go for it. ค่ะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตักใส่จานกัน All right, everyone. Dish is all good to go. Take a look at this, all plated. How beautiful that is. ลาบไก่เสร็จแล้วนะคะ ดูสวยหรือเปล่า look really good right โอเค เราจะมาชิมกัน Taste this. Perfect. It's spicy, it's not overbearing, it's sour, and the meat is just really tender since we actually minced it ourselves. It's a very good dish. Okay everyone, thank you for joining us this time. Please like and subscribe to the channel. We'd love to be able to do this kind of video every week. We'll see you next time. เจอกันคลิปหน้าค่ะ